ตรวจกันบ้านก่อนก็แล้วกันเบอร์ 1สวดมนต์เช้าเย็นครั้งละ10 นาทีรู้สึกดีมากเพราะช่วยให้สติเกิดบ่อยสามารถดูจิตได้มากขึ้นปัจจุบันนั่งสมาธิภาวนาวันละ 10-30 นาทีรู้สึกมีสติควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นเวลาอ่านหนังสือธรรมะรู้สึกว่าจิตจะชอบเป็นพิเศษอยากนั่งสมาธินานขึ้นแต่ยังแพ้กิเลสเช่นยังอยากเล่นมือถือขอคำแนะนำเพื่อการภาวนาครับก็ภาวนาก็ต้องทำอย่างที่ทำนี่แหละแต่เวลานั่งสมาธินะต้องระวังนิดนึงโมหะมันแทรกง่ายถ้านั่งแล้วมันซึมออกจากสมาธิแล้วยังติดซึมออกมานะแสดงว่าสมาธิที่เราทำเนี่ยมันมีโมหะลองทำสมาธิให้หลวงพ่อดูสิลืมหลวงพ่อไปก่อนเอาละเบอร์ 1ถอยออกมาสายหน้าสะบัดหน้ารู้สึกไหมมันซึมนิดนึงเวลาทำสมาธินะไม่ต้องไปน้อมจิตให้สงบถ้าเราไปเค้นจิตให้สงบนะมันจะติดแบบนี้ออกมานั่งก็นั่งไปอยู่กับกรรมฐานของเราไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแล้วจิตมันรวมเองแต่ในภาพรวมถือว่าเก่งนะนั่งสมาธิดีชัวร์ละมีพลาดในจุดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยเวลานั่งสมาธิแล้วมันอยากสงบเนี่ยมันจะแต่งจิตขึ้นมาจิตมันจะไม่ได้พักจริงออกมาแล้วจะเบลอๆไปช่วงนั้นแต่หัดใหม่ๆก็เป็นทุกคนนะธรรมดาดีที่ทำอยู่ออกมาจากสมาธิขยับเนี้ยนะขยับเนี้ยตรงนี้จิตไม่ตั้งมั่นดูออกไหมจิตไม่เข้าฐานจิตยังออกนอกอยู่นะไม่ต้องหลับตาลืมตาสิแล้วหายใจเข้าไปลืมตาเฉยๆไม่ต้องแหงนหน้าอย่างนั้นธรรมดาหายใจนะเห็นลมหายใจไหลเข้าไปในตัวเห็นลมหายใจไหลออกไปเนี่ยตรงเนี้ยนะรู้สึกไหมไม่เหมือนตะกี้แล้วตรงเนี้ยจิตตั้งมั่นนะถ้าตะกี้จิตออกนอกดีทำได้เก่งนะบอกปุ๊บก็แก้ได้ปั๊บเลยถูกใจเบอร์ 2เบอร์ 2ฟังธรรมะของหลวงพ่อเป็นประจำเจริญสติในชีวิตประจำวันรู้กายที่เคลื่อนไหวรู้ใจที่มีความสุขความทุกข์หลงสั้นบ้างยาวบ้างแยกธาตุแยกขันธ์ได้มีฉันทะในการปฏิบัติแรกๆปฏิบัติจนรู้สึกห่างออกจากโลกหลังๆรู้สึกเฉยๆไม่มีความก้าวหน้าอยากทราบว่าปฏิบัติมาถูกทางหรือเพียงคิดไปเองครับมันคำว่าถูกคำว่าดีที่หลวงพ่อบอกนะมันถูกมันดีตามชั้นตามภูมิของแต่ละคนนะ
มันไม่ใช่ว่าถูกที่หลวงพ่อบอกดีแล้วเพอร์เฟกต์เลยนะไม่ใช่เพราะงั้นแต่ละคนที่ว่าดีดีมันดีตามระดับของเราแต่ละคนนี่พูดภาพรวมให้ฟังนะเบอร์สองนะสังเกตจิตใจตัวเองออกไหมมันมีความมัวความมืดอะไรเงี้ยบางทีแทรกเข้ามานะศีลของเราดีไหมศีลรักษาได้ดีไหมนี่แหละตัวนี้แหละตัวปัญหานะไปปรับเรื่องศีลให้ดีถ้าศีลเรายังมีจุดโหว่เยอะแยะนะเวลาเราภาวนามันก็จะเป็นอย่างเนี้ยมันเหมือนจะสงบแต่ว่ามันไม่ค่อยตรงนะลองไปปรับเรื่องศีลให้ดีนะแล้วปฏิบัติต่อเรียนกรรมฐานเราอย่าข้ามขั้นศีลสมาธิปัญญานะเรียนไปตามลำดับเบอร์สามยังติดใจในกามราคะทำให้เดินหยุดใจยังไม่เด็ดเดี่ยวในธรรมะกังวลว่าเวลาที่เหลืออยู่จะไม่พอให้เข้าใจธรรมะขั้นต้นขอหลวงพ่อแนะวิธีการภาวนาสำหรับ1 ปีนี้ครับการภาวนาต้องเด็ดเดี่ยวนะสิ่งที่มาขวางการภาวนาเขาเรียกว่านิวรณ์กามฉันทานิวรณ์นั่นก็ตัวหนึ่งเลยตัวที่หนึ่งเลยถ้าเราแพ้กับนิวรณ์มันก็พัฒนาไม่ได้งั้นจะต้องตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวลงมือปฏิบัติให้เด็ดเดี่ยวลงไปทำตัวนี้นะทำให้มันเด็ดเดี่ยวไม่งั้นไปไม่ได้ก็จะต้องสะสมบารมีไปที่ทำอยู่มันก็เป็นการสะสมบุญบารมีชาติต่อไปมันก็จะง่ายแต่ถ้าเราปฏิบัติด้วยความเด็ดเดี่ยวจริงๆอย่าปล่อยจิตให้ไหลไปในกามรู้ทันมันนะให้เห็นเลยจิตไหลไปในกามแล้วเกิดทุกข์เกิดโทษถ้าเห็นว่าจิตไหลไปในกามแล้วเกิดทุกข์เกิดโทษนะจิตมันจะถอนตัวออกจากกามมันจะต่อสู้ได้เด็ดเดี่ยวมากขึ้นเพราะมันทำลายนิวรณ์ได้เบอร์สี่ทุกวันภาวนาในรูปแบบพยายามมีสติในชีวิตประจำวันแต่ยังรู้สึกตัวได้น้อยและรู้สึกว่าการภาวนาถดถอยลงกว่าเมื่อก่อนอยากขอคำแนะนำในการภาวนาที่เหมาะกับตัวเองด้วยครับอย่าให้ใจมันอ่อนแอนะใจมันพื้นมันอ่อนแอไปนิดหนึ่งต้องเข้มแข็งหน่อยเราจะผ่านด่านของกิเลสได้นะเราต้องเข้มแข็งงั้นตั้งใจให้เข้มแข็งนะทำใจอย่ายอมอ่อนแอแล้วตั้งอกตั้งใจภาวนาอย่าโลภว่าจะต้องดีอย่างนั้นจะต้องดีอย่างนี้เราแค่ไม่ยอมแพ้ไม่อ่อนแอแล้วลงมือปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่ได้หวังผลอะไรการภาวนาเราจะก้าวหน้าได้เร็วขึ้นเบอร์ห้าภาวนาในรูปแบบด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมใช้พุทโธเป็นวิหารธรรมเห็นกายกำลังสวดมนต์ในชีวิตประจำวันจะสวดมนต์เวลาขับรถเดินทางไกลและทำสมถะดูกายขณะขับรถเวลานั่งสมาธิหลับตาจะเคลิ้มหลับยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะกับการดูกายหรือดูจิตครับดูกายไปหลวงพ่อก็กำลังจะบอกนะว่าที่เรานั่งสมาธิมันน้อมจิตเข้าไปแล้วมันจะเคลิ้มไปนะมันไม่เหมือนการทำสมาธิที่ดีจิตมันรวมลงไปมันไม่ขาดสตินะนี่สติมันจะอ่อนไปงั้นพยายามรู้สึกกายให้มากเคลื่อนไหวให้มากเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูกองคุณเบอร์ 5นะมันแยกขันธ์ได้แล้วนะ
นั้นก็มีร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูไปเรื่อยๆให้เห็นไตรลักษณ์เบอร์ 6เบอร์ 6ในรูปแบบนั่งหายใจเข้าพุทธออกโทสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนในชีวิตประจำวันรู้กายรู้ใจแต่ตอนนี้ทั้งการนั่งสมาธิและการรู้กายรู้ใจรู้สึกแน่นและหนักตรงกลางอกไม่เบาสบายเหมือนเมื่อก่อนไม่รู้ว่าพลาดตรงไหนขอคำแนะนำค่ะพลาดตรงโลภอยากรู้ชัดๆอยากรู้ตลอดเวลานะมันก็เลยไปจ้องแรงๆตรงกลางอกเราเนี่ยถ้าเมื่อไหร่กิเลสเกิดแรงนะมันก็จะหนักขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งตรงกลางอกเนี่ยถ้าเราบังคับจิตตัวเองมากมันก็จะหนักขึ้นมานะบังคับมากก็หนักนะหย่อนมากก็หนักกิเลสแรงๆจะหนักนี่เราภาวนาเราไม่โลภมันเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่ละเลยเห็นไปเรื่อยๆเห็นไปสบายๆถ้าเห็นตัวนี้นะถ้ามันจะเห็นนะมันไหวๆอยู่ตลอดเวลามันบางคนก็เห็นมันหมุนอยู่ตลอดเวลาตรงนี้เห็นไหมหรือแน่นเฉยๆแน่นเฉยๆนั่นเฉยๆเราไปบังคับมันมากไปนะดูไปตามสบายๆดูไปธรรมดาแต่ไม่ละเลยการดูบางคนบอกดูธรรมดาเลย3 วันดูทีไม่ดีที่เบอร์ 6ทำนะดีนะไปทำต่อนะแต่อย่าไปเพ่งมันแรงอย่าไปบังคับตัวเองบังคับตัวเองเยอะไปอยากดีเยอะไปเบอร์ 7เบอร์ 7กำหนดจิตที่หน้าผากแล้วเกิดแสงจิตตามแสงไปบังคับไม่ได้ไปเห็นโน่นเห็นนี่จึงเลิกเปลี่ยนมาดูร่างกายหายใจบริกรรมพุทโธวันละ 1-2 ชั่วโมงคิดว่าเริ่มเห็นไตรลักษณ์เห็นความคิดเกิดและหายไปเองได้สภาวะที่เกิดดับมาแป๊บเดียวเห็นตัวเองหลงบ่อยขึ้นบางวันรู้สึกตัวได้บ่อยบางวันรู้สึกตัวได้น้อยติดเพ่งบ้างไม่เพ่งบ้างแล้วแต่วันมาถูกทางไหมครับถูกนะทำอีกมาถูกทางแล้วละทำไปการปฏิบัติมันเหมือนกินข้าวมีหน้าที่กินก็กินไปถึงเวลามันก็อิ่มของมันเองนะเบอร์ 8เบอร์ 8หลับตานั่งสมาธิเริ่มเข้าฐานในดวงตารู้สึกมืดแต่จิตยังภาวนาพุทโธมีอาการเคลิ้มคล้ายกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ก็ยังรู้สึกตัวอยู่บางครั้งเคลิ้มและวูบเหมือนตกจากที่สูงทำให้สะดุ้งตื่นจากสมาธิบางทีใจฟุ้งซ่านต้องเริ่มเข้าสมาธิใหม่ที่ปฏิบัติมารู้สึกวนเวียนที่เดิมไม่เห็นอะไรเลยขอหลวงปู่ให้แนวทางปฏิบัติที่ตรงจริตนิสัยด้วยครับตรงที่ทำนะมันเป็นสมถะทั้งหมดเลยนะจิตมันก็จะรวมที่มันบูบลงไปนะเป็นเรื่องปกติจิตยังไม่ชำนาญในสมาธิพอรวมปุ๊บนั่นเล็กก็เด้งขึ้นมาเลยต่อไปถ้ามันชำนาญมันรวมลงไปมันก็จะทรงอยู่นะไม่ขาดสติคราวนี้เราก็ทำสมาธิเหมือนที่เคยทำแต่พอออกจากสมาธิแล้วพิจารณาร่างกายไปเลยเส้นผมมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้ไม่สะอาดอย่างนี้ไม่เที่ยงอย่างนี้นะบังคับไม่ได้อย่างนี้นะพิจารณาลงไปผมขนเล็บฟันหนังนะพิจารณาไปใน4 มุมอันหนึ่งไม่สวยไม่งามไม่สะอาดอันหนึ่งมันไม่เที่ยงอันหนึ่งมันเป็นทุกข์อันหนึ่งมันเป็นอนัตตาอย่างเราดูผมนะกำหนดจิตลงไปมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้นะ
ตรงปลายมันตรงโคนมันนะมีต่อมน้ำมันอยู่นะดูไปเรื่อยๆโสโครกนะไม่อาบน้ำไม่สระผมก็เหม็นเต็มทีไม่สะอาดไม่เที่ยงงอกขึ้นมายาวขึ้นมาได้ถ้ามันเที่ยงมันก็ไม่งอกนะหรือมันหลุดมันร่วงไปมันไม่เที่ยงมันทนอยู่ไม่ได้แล้วก็เราบังคับมันไม่ได้เนี่ยพิจารณาไปทีละส่วนทีละส่วนนะให้จิตทรงสมาธิขนาดเนี้ยแล้วก็พิจารณาลงในร่างกายทีละส่วนไปให้เห็นอสุภะปฏิกูลอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปถ้าเดินแนวสมาธิก็ต้องเดินอย่างนี้ตรวจกันบ้านเสร็จแล้วต่อไปมองคนในศาลาแล้วนะรู้สึกไหมพอหลวงพ่อบอกว่ามองคนในศาลาเนี่ยจิตเราเปลี่ยนเลยรู้สึกไหมนะเป็นโรคหวาดระแวงโรคหวาดผวาเราฟังที่เขาถามคำถามนะแล้วเราลองดูตัวเองปัญหาของเรามันก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละบางทีก็มีจะภาวนาก็เกิดนิวรณ์ติดในความสุขความสบายและกามฉันทานิวรณ์ติดในความหงุดหงิดใจรำคาญนะก็เป็นกามฉันทะฟุ้งซ่านรำคาญใจนะก็เป็นกามฉันไม่ใช่ก็เป็นอะไรถ้ามันหงุดหงิดนะมันก็เป็นพยาบาทถ้ามันฟุ้งซ่านแล้วมันรำคาญใจเรื่องอุทธัจจะกุกุจจะนะถ้ามันภาวนาแล้วถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกทำยังไงจะดีอะไรอย่างนี้นะอันนี้มีวิจิกิจฉานะลังเลสงสัยแล้วก็อันหนึ่งจิตหดหู่เสื่องซึมหมดเรี่ยวหมดแรงท้อแท้นะเป็นถีนมิทธะมืดมัวเราสังเกตดูเวลาที่เราภาวนาไม่ว่าสมถะหรือวิปัสสนาศัตรูที่มาขวางมันก็คือนิวรณ์ทั้ง5ตัวนั่นแหละกามฉันทานิวรณ์ความติดใจในความสุขความสบายพยาปาทะพยาบาทนะความไม่พอใจความขัดเคืองใจอย่างเรานั่งสมาธิแล้วจิตมันไม่สงบเนี้ยเราโมโหนะอย่างเนี้ยเราโดนนิวรณ์เข้าเล่นงานแล้วจิตเราก็จะไม่มีสมาธิเรานั่งสมาธิอยู่นะเราก็คิดถึงที่นอนอยากนอนให้สบายอะไรนะอันนี้กามฉันทานิวรณ์เล่นงานเราแล้วเราก็เลิกนั่งสมาธิลงไปนอนแทนนะนิวรณ์นะเป็นกิเลสที่ทำหน้าที่ขวางกั้นคุณงามความดีขวางกั้นความเจริญนะกีดขวางการปฏิบัติทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาเพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนาถ้าเราทำสมาธินะแล้วทำให้สำเร็จสักทีจิตไม่รวมรู้ตื่นเบิกบานนะก็สังเกตเอามีนิวรณ์5ตัวนี้ไหมบางทีนั่งสมาธิอยู่ก็สงสัยอย่างนี้ถูกไหมทำยังไงจะดีกว่านี้นะเนี่ยถูกความลังเลสงสัยครอบงำเอานะวิจิกิจฉาเล่นงานเอานั่งสมาธิแล้วก็ลืมเนื้อลืมตัวเคลิ้มไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะไอ้นั้นเป็นถีนมิทธะครอบงำนะนั่งสมาธิแล้วก็อยากเห็นโน่นอยากเห็นนี่อยากดูโน่นดูนี่อะไรเงี้ยนะจิตก็ฟุ้งซ่านเลยคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ไม่เลิกละเลยอารมณ์กรรมฐานจิตมันก็ไม่สงบอันนั้นเป็นตัวอุทธัจจะพอจิตเราฟุ้งซ่านนะสิ่งที่จะตามมาโดยอัตโนมัติก็คือรำคาญใจนะเพราะงั้นฟุ้งซ่านรำคาญใจเนี่ยถ้าเอามาต่อกันเราสำรวจจิตใจเรานะอย่าปล่อยให้นิวรณ์5ตัวนี้มันมาครอบงำเวลาจะนั่งสมาธินั่งด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวไปแค่อยากสงบนะมันก็เป็นนิวรณ์แล้วล่ะ
มันฟุ้งซ่านแล้วไม่ชอบมันก็เป็นนิวรณ์แล้วล่ะนั่งแล้วขี้เกียจก็เป็นนิวรณ์แล้วอยากนอนแล้วอยากหาความสุขแล้วนั่งแล้วก็หงุดหงิดไปเรื่อยๆไม่รวมสักทีก็เป็นนิวรณ์เมื่อเราเวลาทำสมาธินะก็สังเกตอาการผิดปกติ5อย่างเนี้ยเวลาที่เราทำวิปัสสนานะ5อย่างนี้ก็มาขวางเหมือนกันเรากำลังเห็นความเกิดดับของรูปนามคือเห็นไตรลักษณ์วิปัสสนาเนี่ยคือการเห็นไตรลักษณ์นะไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่ใช่วิปัสสนาเพราะฉะนั้นวิปัสสนาไม่ใช่การเห็นรูปนามนะแต่เป็นการเห็นไตรลักษณ์ซึ่งมันแสดงอยู่ที่รูปนามถ้าเห็นรูปนามนะเป็นสมถะอย่างเรารู้ลมหายใจนะจิตไม่หนีไปไหนเลยนะอันนี้เป็นสมถะเราเห็นร่างกายเดินก้าวซ้ายก้าวขวาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสมถะแต่ถ้าเราเห็นไตรลักษณ์นี่ขึ้นวิปัสสนาได้อย่างเราเห็นในตัวที่เดินอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเราเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมันเดินไปใจเราเป็นแค่คนรู้คนดูนะอย่างนี้ถึงจะเห็นไตรลักษณ์แล้วเป็นวิปัสสนาเวลาเราจะทำวิปัสสนาคือการเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามไตรลักษณ์ไม่ได้อยู่ที่อื่นไตรลักษณ์อยู่ที่รูปนามเท่านั้นแหละนะส่วนนิพพานนั้นไม่ได้มีไตรลักษณ์นะนิพพานมีลักษณะอันเดียวเรียกเอกลักษณ์มีลักษณะอันเดียวนะคือเป็นอนัตตาไม่มีอนิจจังเพราะมันเที่ยงไม่มีทุกขังเพราะมันเป็นบรมสุขนะแต่มันไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งถ้านิพพานเป็นของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วนิพพานก็จะหายไปพร้อมๆพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นของประจำโลกประจำจักรวาลอยู่งั้นนะค่อยภาวนาทุกวันไปนะอย่างเราเจริญปัญญาอยู่เนี่ยเห็นร่างกายเป็นไตรลักษณ์เห็นจิตใจเป็นไตรลักษณ์เนี่ยดูไปแล้วแป๊บหนึ่งใจหนีไปหาคนรักแล้วหาสาวที่รักอะไรอย่างเงี้ยนะตกจากวิปัสสนานะเราก็เห็นผู้หญิงสวยเดินมาแล้วก็มองแล้วเราก็ท่องอนิจจังทุกขังอนัตตานะในขนาดท่องอนิจจังทุกขังอนัตตานะก็เป็นสมถะถ้าเป็นวิปัสสนาต้องเห็นไตรลักษณ์แต่ถ้าเราท่องคำว่าไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตานะยังเป็นสมถะอยู่งั้นเวลาที่เราทำวิปัสสนาเนี่ยพอนิวรณ์5เข้ามาเนี่ยอย่างกำลังภาวนาเห็นรูปนามเกิดดับอย่างดีๆอยู่ขี้เกียจขึ้นมานะท้อแท้หดหู่เบื่ออะไรเงี้ยเนี่ยพวกนิวรณ์ทั้งหมดเลยนะเพราะงั้นเวลาเราภาวนานะพยายามสังเกตนิวรณ์อย่าให้มันครอบงำจิตใจของเราได้ถ้าจิตใจถูกนิวรณ์ครอบงำเนี่ยมันขีดขวางคุณงามความดีนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นไม่ให้เราเดินไปในทางที่เป็นคุณงามความดีงั้นสังเกตตัวเองไม่พ้นเรื่องนี้หรอกหนีไม่พ้นเรื่องเหล่านี้นั่งสมาธิแล้วก็ติดในความสงบนะอันนั้นเป็นกามอย่างละเอียดนะเป็นกามละเอียดอย่างพระอนาคามีเนี่ยละกามราคะได้แล้วพระพรหมนะพระพรหมทั้งรูปพรหมทั้งอรูปพรหมนะมันมีราคะที่ละเอียดก็จัดอยู่ในกามเหมือนกันเรียกว่ารูปราคะรูปราคะแต่ไม่ใช่กามราคะอย่างที่พวกเรามีเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนานะจิตเราสงบแล้วเราเพลิดเพลินพอใจเราก็จะไม่ไปต่อนี่คือนิวรณ์ขวางกั้นคุณงามความดีของเราแล้วเรามีกามนะเป็นกามที่ละเอียดเรียกว่ารูปราคะรูปราคะมีครั้งหนึ่งนะหลวงพ่อภาวนาจนเหนื่อยนะขยันภาวนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งใจมันล้าลงช่วงนั้นก็ขึ้นไปกราบครูบาอาจารย์องค์หนึ่งพอดีผ่านไปทาง
ทางนครพนมสมัยนั้นยังเป็นนครพนมนะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้เข้าไปกราบหลวงปู่คำพันธ์หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยเป็นสายครูบาอาจารย์แต่ว่าเป็นพระมหานิกายสายครูบาอาจารย์เป็นมหานิกายก็มีหลายองค์อย่างหลวงพ่อชาเนี่ยพระนิกายนะพระมหานิกายเพราะนิกายนะไม่ได้เชื่องชี้ขาดว่าใครจะดีกว่าใครหรอกอยู่ที่การปฏิบัติเอานะเข้าไปกราบหลวงปู่คำพันธ์คนก็มาเยอะเลยเขาก็เอาวัตถุมงคลไปให้ท่านเสกก็ซื้อจากหน้ากุฏิท่านแหละแล้วก็เอาเข้าไปให้ท่านเสกอีกเสกอย่างแค่ในตู้ที่ขายเนี่ยยังไม่อิ่มอกอิ่มใจต้องให้ท่านเสกแล้วรับจากมือท่านนะจะอิ่มอกอิ่มใจมากกว่าหลวงพ่อก็ไปนั่งรอพอได้จังหวะเข้าไปกราบท่านท่านมองหน้าแวบท่านก็พูดเลยไม่ถามครูบาอาจารย์จริงๆสอนกรรมฐานไม่มานั่งถามหรอกเสียเวลาท่านบอกว่าคนนะจะเดินทางไกลจะเดินทางจากที่แห้งแล้งกันดารอดอยากจะไปหาแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่พอเดินไปเจอต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นก็เลยเป็นนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ติดอกติดใจอยู่ตรงนั้นไม่ยอมเดินต่อนะเนี่ยท่านพูดอย่างนี้หลวงพ่อรู้แล้วท่านพูดจบท่านก็ยิ้มฟังรู้เรื่องไหมหลวงพ่อตอนนั้นเดินปัญญามากแล้วก็เลยทำความสงบแล้วก็นิ่งๆอยู่กับความสงบนะมันเหนื่อยอ่ะเดินปัญญามานานก็เลยทำสมาธิแล้วก็ติดนิ่งๆสบายอยู่เพลินๆอยู่ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกเนี่ยไปเจอต้นไม้ใหญ่สมาธิก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ถ้าเราติดความสุขในสมาธิเนี้ยนะเราก็ไม่สามารถเดินทางต่อตัวนี้คือตัวกามฉันทะนะเวลาเราภาวนาเราก็สังเกตตัวเองเอาอะไรที่มาถ่วงการพัฒนาทางจิตใจของเรานิวรณ์นะมันไม่ใช่แค่เรื่องกีดขวางสมถะและวิปัสสนานะนิวรณ์เนี่ยกีดขวางกระทั่งเรื่องทางโลกถ้าเราทำงานทางโลกนะแล้วเราก็คิดแต่ความสุขความสบายในที่สุดก็ทอดทิ้งการปฏิบัติทอดทิ้งการทำงานนะไม่เอาละขี้เกียจแล้วนอนดีกว่าหรือไปเล่นมือถือดีกว่าอันนี้กามฉันทะเล่นงานเอาละนะหรือวันๆนะดูแต่ Facebook ดูแต่ Instagram ดู TikTok นั่งหัวเราะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใจมันฟุ้งซ่านใจมันฟุ้งซ่านจะทำงานทางโลกหลวงพ่อเห็นบ่อยๆนะทุกวันเนี้ยจะทำงานอยู่นะพวกยามพวกอะไรเขาเรียกรปภ.อยู่ตามหน้าหมู่บ้านนะไม่เล่นมือถือไปเรื่อยๆพอรถมานะก็ดึงเชือกให้ไม้กั้นกระดกแล้วก็เล่นมือถือไปผู้ดีหรือผู้ร้ายมาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยงานในหน้าที่ก็บกพร่องนะเพราะนิวรณ์นะบางทีก็ท้อแท้ใจอะไรเงี้ยเวลาทำงานแล้วเบื่อท้อแท้ป้อแป้งานในโลกก็เสียเพราะนิวรณ์นะเป็นศัตรูร้ายนะทำให้เราเสื่อมทำให้เราไม่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทางธรรมก็ทำให้ไม่เจริญทั้งสมถะและวิปัสสนาสิ่งเหล่านี้นั่นคือศัตรูของการปฏิบัติไม่ต้องโทษคนอื่นหรอกนะให้โทษตัวเองไว้ก่อนส่วนใหญ่การปฏิบัตินะเวลาทำไม่ดีเราก็จะโทษคนอื่นเช่นเรานั่งสมาธิอยู่แล้วคนนี้มาชวนคุยอะไรหงุดหงิดนะถ้าเราจำเป็นต้องคุยเราก็คุยนะเมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งนะหลวงพ่อสอนกรรมฐานให้สอนอย่างเข้มงวดเลยนะตอนนั้นหลวงพ่อยังเป็นโยมคนนี้ต้องเดินจงกรมถ้าไม่เดินจงกรม
ไม่พัฒนา แกก็เดินจงกรมทุกวันนะจนกระทั่งเท้าเนี่ยบวมใส่รองเท้าหุ้มเท้าเนี่ยไม่ได้ต้องใส่รองเท้าแตะไปทำงานเท้าบวมแกพอแกขึ้นเราเต็งขึ้นชั้น2ไม่ได้แล้วเดินขึ้นกระไดไม่ไหวนะเท้ามันบวมก็มาบ่นนะนึกว่าหลวงพ่อจะบอกว่าไม่ต้องเดินก็ได้หลวงพ่อบอกบวมก็ยังเดินได้นี่ก็เดินไปสินะกลางคืนเราก็นึกถึงแกอ้าวพอนึกถึงรู้สึกว่าแกไม่เดินก็โทรศัพท์ไปหาบอกไปเดินได้แล้วนะแกก็เดินจนได้ดิบได้ดีนะเพราะว่าต่อสู้ไม่ยอมแพ้เคยตั้งใจว่าจะเดินจงกรมทุกวันละเท่านั้นเท่านี้ชั่วโมงนะมันเกิดท้อแท้ใจมันเกิดบาดเจ็บมันเกิดอะไรนะพวกนี้มันขวางหมดเลยนะมันจะบอกเราว่าเฮ้ยทรมานมากไปเป็นอัตตากิเลมัฏฐานุโยคพักผ่อนดีกว่านะให้สบายๆแล้วค่อยมาปฏิบัติต่อที่สิ่งเหล่านี้ระวังนะต้องสู้จริงๆนะบางคนนะต้องสู้เด็ดเดี่ยวนะถ้าเป็นเขาเรียกว่าทุกขาปฏิปทาพวกทุกขาปฏิปทาเนี่ยเกิดจากกิเลสแรงบางคนเป็นสุขาปฏิปทาภาวนาง่ายๆหายใจเข้าพูดหายใจออกโท 2-3 ทีจิตรวมแล้วนะดูกายดูใจแสดงใจรักไม่นานนะจิตยิ้มแล้วได้โสดาได้อะไรเนี่ยเขาเป็นพวกสุขาปฏิปทาและอันนี้ได้ผลเร็วเนี่ยเรียกฉิปปาปิญญาทุกขาปฏิปทาเนี่ยต้องปฏิบัติแบบเข้มงวดกวดขันตัวเองนะเช่นอดนอนผ่อนอาหารเดินจงกรมนั่งสมาธินานๆถึงจะสู้กิเลสไหวนะเพราะฉะนั้นคนที่กิเลสแรงนะต้องใช้ทุกขาปฏิปทาถ้ากิเลสเบาบางก็สุขาปฏิปทาก็พอแล้วนี่บางคนทุกขาปฏิปทานะแล้วก็ได้ผลเร็วบางคนทุกขาปฏิปทาก็ได้ผลช้าอันนี้เกิดจากอะไรได้ผลเร็วเรียกว่าขิปปาปิญญาได้ผลช้าเรียกว่าทันทาปิญญาขิปปาปิญญาเนี่ยเกิดจากสะสมบุญบารมีมามากแล้วภาวนาอีกนิดหน่อยต่อยอดนิดเดียวก็ได้ธรรมะแล้วพวกทันทาปิญญาเนี่ยสะสมของเก่าต้นทุนน้อยนะต้องค่อยๆเก็บหอมรอมริบภาวนาของเราทุกวันไปใช้เวลานานนะก็บรรลุได้งั้นบางคนนะมันเลยแยกบุคคลได้หลายประเภทบางคนเป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญาได้ผลไวบางคนทุกขาปฏิปทายังทันทาปิญญาได้ผลช้าอีกนะบางคนเป็นสุขาปฏิปทานะแต่ว่าได้ผลเร็วบางคนเป็นสุขาปฏิปทาแล้วก็ได้ผลช้ามี4จำพวกเนี้ยนี่พวกเรานะสันนิษฐานตัวเองไว้ก่อนพวกเราตกหล่นจากรุ่นพุทธกาลมาอยู่ในยุคนี้สันนิษฐานไว้ก่อนนะว่ากิเลสเราเยอะนะเพราะงั้นภาวนาให้มันเด็ดเดี่ยวให้มันเข้มแข็งอย่าท้อแท้อย่าให้นิวรณ์มาเล่นงานต้องสู้เอาชนะนิวรณ์ให้ได้เวลาจิตมันทรงสมาธิขึ้นมาเนี่ยมันข่มนิวรณ์ได้นะเวลาจิตมันทรงสมาธิขึ้นมาทรงฌานขึ้นมาเนี่ยข่มนิวรณ์ได้แล้วออกจากสมาธิมาเนี่ยจิตก็ยังมีกำลังอยู่ก็ข่มนิวรณ์ได้อีกหลายวันแต่ไม่เกิน7 วันถ้าเราทำสมาธินะออกจากสมาธิมาอันนี้ได้ระดับฌานนะถ้าไม่ถึงฌานอย่างจิตรวมลงไปแล้วก็สว่างว่างอะไรเงี้ยสบายถอยออกมาเนี่ยบางทีไล่นิวรณ์ได้ไม่กี่ชั่วโมงก็มีนะอันนี้นิวรณ์นะเรื่องของนิวรณ์เพราะฉะนั้นเราพยายามสันนิษฐานก่อนว่าพวกเราบุญบารมีน้อยกิเลสเยอะสันนิษฐานอย่างนี้ไว้ก่อนถ้าบุญบารมีน้อยก็คืออย่าคาดหวังว่าจะต้องได้ผลเร็วภาวนามันทั้งชีวิตก็ต้องสู้เอานะ
หลวงปู่เทศนะท่านบอกว่าการปฏิบัตินะเขาทำกันทั้งชีวิตนะไม่ใช่ทำแป๊บๆองค์ท่านเองนะคราวหนึ่งหลวงพ่อไปหาท่านนะท่านให้ไปพักในกุฏิเก่าของท่านอยู่บนเนินแล้วจากกุฏิเก่าของท่านมองลงมาจะเห็นในมณฑปในกุฏิใหม่ของท่านผนังมันเป็นกระจกเราเดินทางไปถึงวัดนั่งรถไปทั้งคืนนะไม่ได้หลับได้นอนนะก็เหนื่อยเต็มทีก็ภาวนามาตลอดวันแล้วก็จะนอนอุ๊ยหลวงปู่ยังเดินจงกรมอยู่เลยหลวงปู่ยังเดินจงกรมถ้าเรานอนนะมันก็รู้สึกเป็นลูกศิษย์ที่ไม่ได้เรื่องเลยอับอายขายหน้าครูบาอาจารย์ก็พยายามนั่งสมาธินะมองท่านนั่งสมาธิไปนานๆก็แอบลืมตามาดูทีหนึ่งท่านนอนหรือยังนะจนดึกเลยนะจนดึกเลยท่านพักแล้วพอท่านพักเราก็รีบนอนนี่อากาศที่นั่นหนาวจัดนะสักตีสามอะไรเงี้ยหนาวจัดก็ตื่นขึ้นมาหลวงปู่เดินจงกรมอยู่อีกแล้วเนี่ยท่านนอนไม่กี่ชั่วโมงนะแล้วก็ลุกขึ้นเดินจงกรมท่านไม่มีกิจที่จะต้องต่อสู้อะไรแล้วล่ะแต่ท่านก็ยังปฏิบัติไม่เลิกเพราะว่าการเจริญสติปัฏฐานนะสำหรับพวกเราเนี่ยเราเจริญสติปัฏฐานได้2วัตถุประสงค์เพื่อให้มีสติกับเพื่อให้มีปัญญาแต่ท่านที่จิตมันพลากออกจากขันธ์แล้วพ้นจากขันธ์แล้วไม่ยึดถือขันธ์แล้วเนี่ยท่านทำสติปัฏฐานเพื่อเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องอยู่ที่ผาสุกดูนะท่านปฏิบัติตลอดชีวิตจริงๆอย่างที่ท่านบอกเราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องเอาอย่างท่านนะเราต้องปฏิบัติตลอดชีวิตนะไม่มีคำว่ายอมแพ้บางครั้งเบื่อรู้ว่าเบื่อแล้วก็ภาวนาต่อปฏิบัติต่อบางครั้งขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจแล้วก็ปฏิบัติต่อใจมันจะเบื่อห้ามมันไม่ได้ใจมันจะขี้เกียจห้ามมันไม่ได้นะความเบื่อความขี้เกียจอะไรนี่มันนิวรณ์ทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นในตัวนิวรณ์นะอย่ามองข้ามมันที่เราไม่เจริญนะก็เพราะไอ้ตัวนิวรณ์นั่นแหละในทางโลกนิวรณ์มากนะงานการทางโลกก็เสียในทางธรรมนิวรณ์มาขวางกั้นธรรมะก็ไม่เจริญนะงั้นสังเกตจิตใจตัวเองนะอย่าปล่อยให้นิวรณ์ครอบงำจิตรู้เรื่องไหมนะใครไม่รู้เรื่องยกมือสิรู้เรื่องทั้งหมดเลยนะสาธุคล้ายๆตอนพระพุทธเจ้าถามพวกพระตอนนั้นท่านจะปรินิพพานนะท่านถามว่าในที่เนี้ยพระทั้งหลายมีองค์ใดองค์หนึ่งยังสงสัยในธรรมะไหมถ้ามีให้รีบถามเสียก่อนจะไม่มีโอกาสถามพระทั้งหลายไม่ถามพระอานนท์ก็ทูลท่านอัศจรรย์จังเลยไม่มีใครถามพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าไม่อัศจรรย์หรอกธรรมดาพระทั้งหมดเหล่านี้นะเต็มไปด้วยพระอริยะขั้นต่ำที่สุดในหมู่สงฆ์ตรงนี้คือพระโสดาบันสิ้นความลังเลสงสัยในพระศาสนาแล้วไม่สงสัยอะไรแล้วรู้ทางที่จะเดินด้วยตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าถามพระสาวกนะแล้วได้คำตอบมาอย่างนี้แต่หลวงพ่อถามพวกเราแล้วพวกเรานิ่งหมดนะหลวงพ่อไม่เชื่อหรอกนะว่านี่คือพระโสดาบัน เดี๋ยวมันก็สงสัยอีกเดี๋ยวมันก็สงสัยใหม่งั้นไปต่อสู้เอานะสู้กับนิวรณ์อย่ายอมแพ้วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ตรวจการบ้านก่อนนี่ดีนะเทศกระชับขึ้นนะไม่ยืดเยื้อจบอย่างรวดเร็วเลยเชิญกลับบ้าน